แล้วนะไว้เทียบเลยเป็นคนหน้าใหญ่อยู่แล้วเอาใกล้ๆเลยเดี๋ยว ไหนวางกระชากนี้วางนี้ตัวนี้กี่ขีดกี่ขีดครับโห7 ขีดครึ่ง750 กรัมครึ่งลองดูตัวนี้หน่อยตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้นี่กี่ขีดดูสิโอ้ยปูทองหลางนะคะทุกคนใครไม่เคยเห็นนี่ค่ะวันนี้เกือบ8 ขีดเหมือนกันเห็นไหมทองหลางน่ะตรงนี้เขาจะเป็นเขียวอย่างนี้นะคะเนี่ยเห็นไหมดูสิคะดูตัวนี้ก่อนน้องชูกล้ามแล้วนี่จะหลุดแล้ว น้องจะหนีบแล้วเนี่ยจะออกสู่โลกกว้างเห็นไหมคะนี่ได้เอามาวางเราตัวใหญ่มากคือแบบว่าอยากให้ดูนะเทียบจะให้เทียบกับหน้าแม่ค้าเดี๋ยวหันกล้องก่อนใหญ่มากปูเราเยอะนะคะใครไม่เคยเห็นปูหลางนะคะนี่ตัวบิ๊กเลยตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากนะคะต้นเลี้ยวไปน่าจะได้ไหนถือกล้องหันหน้ามาหาแม่นะกลับมาฝั่งนี้ดูนี่ไม่โฟกัสเพราะนะใหญ่มากเดี๋ยวตัวยังดูพร้อมกับ8 ขีดนะคะมีที่ร้านตำหัวจับหล่นใหญ่มากจะปิดเลย